MG Urban รถคันนี้ไงที่หลายๆคนพูดถึงดีไซน์ใหม่ที่ไม่มีใน MG รุ่นไหนมาก่อนเลยกับไฟโลโก้เรืองแสงแบตเตอรี่ก้อนใหญ่วิ่งไกล530 กิโลภายในกว้างพร้อมมีช่องเก็บของมากกว่า30ช่องรถคันนี้หน้าจอขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วด้วยนะที่ว้าวที่สุดเลยคันนี้ถอยจอดอัตโนมัติได้ด้วยนะและถ้าใครขี้เหงาคันนี้มี AI Voice Command คุยกับน้องได้เลยคะแนนให้รถคันนี้10 เต็ม 10ไปเลยค่ะแอบกระซิบนะคะราคา Angry Bird เนี่ยอยู่ถึงแค่เดือนนี้เท่านั้นนะแล้วรถคันนี้แถมโฮมชาร์จเจอร์ฟรีทุกคันเลยดอกเบี้ยก็พิเศษด้วยใครดูคลิปนี้จบแล้วบ้างทักอินบ็อกซ์มาหายุ้ยนะคะมีโปรพิเศษค่ะเฉพาะที่ทักแชทมานะ